DIY by Ting. I know he watches my channel. I also watch his videos. He is the YouTuber who makes EV videos here in China. He told me he's getting an ES7 very soon. He's getting that for a road trip to Shanghai. Might be worth watching for you guys. He's going to be swapping all the way. So definitely go check out his channel if you haven't already checked out his channel. Where are we now, kids? Power Swap Station! Woo! เรียบร้อยนะครับคุณนายกำลังขับออกมานะฮะ And actually you can see everything from that meter. Okay, so it's very busy. There's another new.สวัสดีครับติ่ง DIY ครับวันนี้นะครับผมมีภารกิจนะครับในการพาคุณนายและเด็กๆนะฮะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่หนานจิงนะฮะแล้ววันรุ่งขึ้นก็จะวิ่งไปที่เซี่ยงไฮ้ไปส่งเด็กๆแล้วก็คุณนายนะครับพ่อนั้นไม่มีวีซ่านะครับอดไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะทำการวิ่งจากปักกิ่งไปที่หนานจิงซึ่งจะใช้ระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,000 กว่ากิโลเมตรนะครับโดยที่เราจะใช้ระบบ Navigation on Pilot Plus ของ NIO พร้อมกับระบบการสลับแบตเตอรี่ของ NIO นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าการวิ่งเดินทางระยะทางไกลแบบ 1,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยจะมีประสบการณ์ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ Good morning kids Good morning. Good morning, Dad. Today we have a long trip 1,000 kilometers on the road 真的。ให้ทาง NIO Service มาตรวจเช็คสภาพก่อนจะออกเดินทางไกลนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่หนานเจิงนะครับเดี๋ยวผมใช้ดูคร่าวๆนะฮะว่าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยเจ๋งแค่ไหนนะฮะอย่างแรกเลยก็ให้ดูว่าตรงนี้เนี่ยทั้งสถานีชาร์จแล้วก็สถานีสลับแบตเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะทีนี้เราจะไปที่หนานเจิงผมเลือกตำแหน่งไว้แล้วนะฮะถ้าเกิดเลือกตำแหน่งไปแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเส้นทางที่เราควรจะไปคือเส้นทางไหนนะฮะแล้วก็จะต้องสลับแบตกี่ครั้งซึ่งผมดูแล้วเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน13ชั่วโมงนะรวมเวลาสลับแบตนะฮะซึ่งสลับแบตหรือชาร์จเนี่ยเราจะมาเลือกได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมจะเอาแต่สลับแบตเตอรี่นะสลับแบตเตอรี่แล้วให้เขาเลือกเส้นทางนะครับเลือกเส้นทางแล้วเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าสลับแบตเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นนะฮะแต่เดี๋ยวเราดูระหว่างทางแล้วกันว่าการใช้พลังงานเป็นยังไงนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสลับแบตจริงๆเนี่ยสลับแบตไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางหลวงจิงจินนะครับจะวิ่งผ่านทางเทียนจินลงไปและนี่ก็เป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ของ NIO นะฮะนี่เขาเปลี่ยนเลนเองนะเปลี่ยนเลนเองแล้วบอกว่าเดี๋ยวระบบจะยุติการทำงานนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งผ่านช่องทางเข้านะฮะโอเคเดี๋ยวเราต้องวิ่งผ่านทางช่องธรรมดานะเพราะว่าคันนี้เป็นรถที่ยืมมานะครับไม่ได้มีเหมือนกับ Easy Pass บ้านเรานะอันนี้ที่จีนนี่เขาจะเรียกว่า ETC นะครับก็เดี๋ยววิ่งผ่านตรงนี้ไปพอวิ่งขึ้นเส้นทางหลักเราก็จะเปิดการใช้งานต่อซึ่งระบบ NOP Plus เนี่ยตอนนี้ก็เปิดใช้งานกับเส้นทางหลักๆแทบจะทั่วจีนแล้วนะฮะอันนี้ถือว่าเด็ดมากนะครับเดี๋ยวอีก 1.2 กิโลเมตรเรากำลังจะออกจากเส้นทางหลักนะฮะเปลี่ยนเลนเองนะครับซึ่งการจราจรก็โอเคนะฮะไหลได้ตลอดอีก800เมตรเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าทางออกนะเดี๋ยวดูว่าน้องโนมี่เขาจะสามารถเอาพวกเราออกไปจากเส้นทางหลักได้หรือเปล่านะฮะเรากำลังปรับระยะให้เหลือน้อยลงหน่อยนะครับ How was the trip so far kids? Very great. Really? Yes. Okay. ตอนนี้พอเราออกมาที่ทางออกแล้วเนี่ยเขาก็จะยกเลิกการใช้งาน Nomi Pilot นะครับ ต
ตอนนี้เป็นการสลับแบตครั้งแรกนะฮะเราวิ่งมา 250.8 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เนี่ยยังเหลืออยู่ 26% 152 กิโลเมตรนะ We are in Start power swap Tip to neutral self inspection There will be a loud noise and the car shaking but don't be scared yeah? If something happen we can just jump out the window stop it .92% from 26 to 92% less than 5 minutes. Okay. Oh, so all you need to do is pack there. Ah! 打底 ตอนนี้เราก็เดินทางต่อไปยังจุด swap ที่ 2 นะครับ swap ครั้งแรกนี้ก็อยู่ประมาณ 7 นาทีกว่าๆเกือบ8 นาทีนะ รวมเวลาที่ก่อนที่จะถอยรถเข้าไปจอดนะครับ ฉะนั้นการสลับแบตเตอรี่เนี่ยใช้เวลาต่ำกว่า 10 นาทีแน่นอนต่อครั้งนะ How was the battery swap? It's faster than charging, huh? Not faster. That's why it's good to get a Neo. ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะวิ่งเข้าไปที่สถานีสลับแบตเตอรี่จุดที่ 2 นะฮะ ซึ่งจุดที่ 2 เนี่ยมันจะเป็นเส้นทางขึ้นภูเขานะฮะ เราเพิ่งผ่านชันตรงมานะฮะ ก็คือตอนนี้ก็วิ่งขึ้นตลอด ฉะนั้นอัตราการใช้พลังงานก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ตอนนี้แบตเตอรี่หมดไป 60% แล้วเนี่ยวิ่งไปได้แค่ 200 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ 216 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วเรายังเหลือแบตเตอรี่อยู่ที่ 29% นะฮะ 170 กิโลเมตรบนหน้าปัด แต่เรายังต้องวิ่งไปอีก 94 กิโลเมตรนะฮะ ผมคูณแล้วหาร 2 เนี่ยก็ยังอาจจะโอเคนะ อาจจะพอลุ้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะต้องลดความเร็วลงเหลือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แล้วตอนไปถึงสถานีสลับแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะเหลือแบตเตอรี่น้อยมากๆนะฮะ ฉะนั้นใครที่เดินทางขึ้นภูเขาหรืออะไรเงี้ยจะต้องเผื่อการใช้พลังงานไว้นะฮะ เพราะว่ามันจะกินไฟมากกว่าปกติ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ผมจะทดสอบดูว่าเราไปถึงแล้วเนี่ยจะเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับDaddy? ไปต่อแล้ว Okay, arriving soon? 15 kilometer Okay, they have a good battery. we have 8% 49 kilometer Oh, it's okay if we cannot reach then you can push the car we will be cheerleader for you. โอเคครับ ตอนนี้เราก็เหลือแบตเตอรี่อยู่ที่ 6% นะครับ 33 กิโลเมตร เราวิ่งมาแล้วทั้งหมดเนี่ย 306 กิโลเมตรนะฮะ นี่เปลี่ยนเลนเองนะ เหลืออีกประมาณ 2.1 กิโลเมตรจะถึงจุดสลับแบตถัดไปนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณนายเป็นคนสลับแบตนะครับ You change the battery next time โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะ Thing went down. It's having a look of the previous car. And then the other car, people thought that he's the Neo worker because he wear Neo shirt as well. So he said, no, he's a fans. Okay mom Yes. you can hit the start on the screen and then see drive and park there okay click start parkingมีคลิกสตาร์ทหรอปะ Có thấy là bà? นี่ละ
อนนี้ให้คุณนายลองดูนะ ขับเข้ามาเปลี่ยนแบตนะฮะ 现在我把它变。อ๋อโอเคโอเคโอเค好好好嘞好嘞哦好嘞好嘞谢谢谢谢哎 Why you know what happened they saw me stand there so they call me to let me move ตรงนี้จะมีกล้อง CCTV ตรงนู้นเห็นไหมแล้วมันเตือนว่ามีคนยืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมยืนตรงนี้ใช่ไหมครับเขาโทรมาหาผมเลยเพราะผมเป็นคนใช้รถนะบอกว่ามีคนยืนอยู่ใกล้ๆให้ขยับด้วยนะฮะเพราะว่าตอนที่เปลี่ยนแบตเนี่ยไม่ควรจะมีคนยืนอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะฮะเมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนี้พอดีสุดยอดแห่งระบบความปลอดภัยนะเรียบร้อยนะครับคุณนายกำลังขับออกมานะฮะHow is it good? It's good. Yes. So And it's fun. actually you can see everything from that mirror. Yeah, there's a mirror in there. Okay, so it's very busy. There's another new right behind us. So new is good, no? Not bad, no? Yeah. Worth to buy it, right? I think. Yes. ต่อไปนะฮะระยะทาง 246 กิโลเมตรนะครับในการสลับแบตเตอรี่ครั้งถัดไปนะฮะน่าจะถึงประมาณ 5 โมงครึ่งนะ ตอนนี้เราเพิ่งสลับแบตเตอรี่มานะฮะอยู่ที่ 92% นะครับ 575 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CRPC นะฮะระยะทางวิ่งรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ 560 นะฮะเพราะว่าเราเริ่มเดินทางเนี่ยที่ระยะประมาณ 50 กิโลเมตรนะฮะบวกไปอีก 560 ก็เนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 610.1 นะฮะฉะนั้นวันนี้เราวิ่งไปแล้วทั้งหมดเนี่ย560 กว่ากิโลเมตรนะครับโดยรวมยังโอเคนะฮะคุณนายและเด็กๆไปห้องน้ำนะ อันนี้เป็น swap station เวอร์ชันแรกนะเขาจะยกรถสูงขนาดนี้เลยนะพอดีแวะพาเด็กๆมาห้องน้ำนะครับแต่ว่าเราไม่ต้อง swap นะเราวิ่งไปต่อนะครับเราวิ่งมาทั้งหมดเนี่ยเกือบ800 กิโลเมตรนะจากทางเข้านะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่า800 กว่ากิโลเมตรเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด่วน G2 นะครับอีกประมาณ 2.6 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะโอเค800 กิโลเมตรนะวิ่งยาวมากบัตรเดิมนะครับที่รับมาเมื่อเช้านี้800 กิโลดูว่ากี่หยวนนะนะเวลา408 หยวนนะครับก็ตกประมาณ 2,000 กว่าบาทอันนี้คือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง800 กิโลเมตรนะครับบนเส้นทางหลวงเส้นทางยกระดับนะฮะทางด่วนเขายาวมากเลยนะ800 กิโลนะครับแต่จริงๆอ่ะวิ่งได้ยาวกว่านี้แต่เราต้องออกมาก่อนเพราะว่าเราจะไปสลับแบตก่อนนะฮะสถานีสลับแบตบนทางด่วนถ้าวิ่งตรงต่อไปเนี่ยเป็นเวอร์ชันแรกเนี่ยมีแบตเตอรี่น้อยมากนะแล้วต้องรอนานผมเลยแวะออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนที่เวอร์ชัน2ก่อนแล้วกันแล้วค่อยวิ่งกลับเข้าไปบนทางด่วนอีกรอบหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ408 หยวน 2,000 กว่าบาท 2,000 นิดๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองลงจากรถนะฮะสตาร์ทไม่รู้ว่ามันจะทำงานไหมนะฮะตอนนี้ไม่มีคนอยู่ในรถนะฮะผมกดสตาร์ทแล้วปิดประตู Power swap is about to start. During this time, vehicle may shake and make noise. This is normal. Do not open any door, shift gears, or press brake pedal.
เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นทางออกทางด่วนครั้งสุดท้ายนะครับ เรากำลังวิ่งเข้าหนานจิงแล้วนะฮะ 到南京了。 ถึงหนานจิงแล้ว เมื่อกี้เราแวะออกไปเปลี่ยนแบตครั้งเดียวนะฮะ ที่เหลือนี่เป็นการเปลี่ยนแบตบนทางด่วนตลอดนะ เราน่าจะถึงก่อน3 ทุ่มนะฮะ ถือว่าทำเวลาได้โอเคเลย โอเคมากๆเลยขนาดมีเด็กๆมาด้วยนะฮะ แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย คือถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยมันสะดวกกว่า เราไม่ได้เข้าห้องน้ำบ่อยนะ What do you think so far, Mom, about Neo battery swap Not bad. compared to when we drove to Shanghai last time? Huh? Yeah, that was 7 years ago. We had to charge 4 times, and all of the supercharger are actually inside the city. รอบก่อนที่เราไปเซี่ยงไฮ้นะเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วนะครับ เราใช้ซูเปอร์ชาร์เจอร์อย่างเดียวซึ่งมันอยู่ในเมืองเราก็ต้องออกจากทางด่วนทุกครั้งนะในการชาร์จแต่ละครั้งเดี๋ยวเรามาดูว่ากี่หยวนนะ How much is that, Dad? so 76 yuan Okay, not bad. Oh, finally we arrived. we arrived just before 9 o'clock มาถึงก่อน3 ทุ่มนะครับโอเคครับเราก็มาถึงหนานจิงสักทีนะครับเราออกเดินทางได้ประมาณ 8 โมงกว่าๆนะเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลแล้วกันนะฮะตอนนี้นะครับเรามาถึงหนานจิงเนี่ยเดินทางไปทั้งหมด 1,000 กิโลเมตรนะฮะโดยประมาณ 1,000 กิโลเมตรที่เขียนว่า 1,051 เนี่ยจริงๆเราต้องลบออก 50 นะฮะเพราะว่า 50 กิโลเมตรเนี่ยเป็นช่วงที่เขารีเซ็ตรถก่อนที่ผมจะนำออกมาทดสอบนะครับฉะนั้นเราวิ่งไปจริงๆเนี่ยก็ประมาณ 1,001 กิโลเมตรนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทำการสลับแบตเตอรี่ไปทั้งหมด3 ครั้งนะฮะผมรู้สึกประทับใจกับเวลาของมันมากเลยเพราะว่าตอนที่ผมใช้ Tesla วิ่งจากปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้อะรอบที่แล้วนะฮะ6 ปีเกือบ7 ปีที่แล้วเนี่ยผมใช้ซูเปอร์ชาร์เจอร์แต่ว่าเราจะต้องออกไปจากทางด่วนนะฮะวิ่งเข้าไปในเมืองไปชาร์จแล้วก็วิ่งกลับขึ้นมาทางด่วนแล้ววิ่งต่อซึ่งการที่เราต้องวิ่งออกเข้าคิวชาร์จรอชาร์จเสร็จวิ่งกลับเข้าบนทางด่วนเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยฮะซึ่งเราชาร์จไปทั้งหมด4 รอบนะกว่าจะไปถึงเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันกินเวลาไปน่าจะประมาณ6 ชั่วโมงได้เลยนะฮะฉะนั้นทั้งทริปนั้นน่ะใช้เวลาเกือบ20 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงนะ 1,200 1,300 กว่ากิโลเมตรแต่ครั้งนี้เนี่ย 1,000 กิโลเมตรเราใช้เวลาไปประมาณ12 ชั่วโมงครึ่งนะเพราะว่าเราออกจากบ้านประมาณ8 โมง 15 นาทีนะครับแล้วก็มาถึงเนี่ยประมาณ2 ทุ่ม 50 นาทีนะก็12 ชั่วโมงครึ่งแล้วกันนะแล้วก็อาหารเที่ยงเนี่ยซาลาเปาอะครับซื้อซาลาเปามากินบนรถนะฮะเพราะถ้าเกิดเราจอดชาร์จนะฮะคุณสามารถใช้เวลาที่เราจอดอยู่เนี่ยไปกินอาหารไปพักผ่อนทำอย่างอื่นได้แต่พอสลับแบตเตอรี่แล้วเนี่ยมันไวนะฮะพอมันไวเนี่ยเราก็เลยซื้ออาหารมากินบนรถแทนเลยละกันเพราะมันไวดียกเว้นช่วงที่เรามีหยุดแวะพักกินข้าวเย็นนะฮะกินอาหารเย็นที่เบอร์เกอร์คิงด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะกินแบบฟาสต์ฟู้ดธรรมดาเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าแอปพลิเคชันของ Neo เนี่ยเจ๋งแค่ไหนนะฮะตัวอย่างที่ผมจะให้ดูกันเนี่ยก็จะเป็นระบบที่ใกล้เคียงกันกับ Tesla Sentry Mode นะฮะแต่ Tesla Sentry Mode เนี่ยในจีนตอนนี้ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันแต่ของ Neo เนี่ยปลดข้อจำกัดนั้นอย่างไรเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณต้องเปิดโหมดนี้ในรถก่อนนะฮะพอเปิดโหมดนี้ในรถแล้วเนี่ยคุณจะสามารถที่จะสอดส่องดูได้ว่าตอนนี้ใครอยู่ข้างๆรถเรานะซึ่งมุมมองของเขาเนี่ยก็จะมีมุมมองทั้งหมด4 มุมมองฮะคือด้านหน้านะครับด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะฮะก็คือทั้งซ้ายและขวาเลยและด้านหลังครับตรงนี้เจ๋งมากๆเดี๋ยวให้ดูนะ
ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะเห็นได้ว่าป้ายทะเบียนนะฮะจะถูกเซ็นเซอร์เลยนะครับแล้วถ้าเกิดมีคนเดินไปเดินมาเนี่ยก็จะถูกเซ็นเซอร์หน้าเหมือนกันนะอันนี้เป็น PDPA เขาฉะนั้นเราไม่สามารถใช้รถเป็นสปายออนไลน์ได้นะเราจะมองเห็นว่าเป็นรถรุ่นอะไรแต่ว่าทะเบียนเลขเท่าไหร่เรามองไม่เห็นนะครับซึ่งตรงนี้ผมถือว่าดีมากๆเลยนะแต่ในกรณีที่มีคนมาชนรถเราเงี้ยหรือว่ามีเหตุเกิดขึ้นกับรถของเราเนี่ยตัวรถมันจะบันทึกวิดีโอไว้อยู่แล้วนะฮะซึ่งการที่เราเอาวิดีโอออกมาจากตัวรถเนี่ยนะฮะมันก็จะบันทึกทั้งหมดละเราก็จะเห็นทั้งป้ายทะเบียนและก็ข้อมูลอื่นๆนะฮะเพียงแต่ว่าการดูออนไลน์เนี่ยเขาจะเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ทะเบียนทั้งหมดนะฮะแต่ถ้าไปเอาไฟล์ออกมาจากตัวรถเนี่ยแบบออฟไลน์แล้วเนี่ยเราจะเห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เด็ดมากๆเลยนะฮะของ NIO แล้วก็ยังสามารถที่จะทำการจอดรถอัตโนมัติแบบตัวเราเองไม่ต้องอยู่บนรถก็ได้นะฮะแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆอีกเพียบเลยเหมือนกันซึ่งตรงนี้ผมถือว่า NIO พัฒนาแอปมาค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะฮะติดอย่างเดียวถ้าเกิดแอปในจีนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษด้วยน่าจะดีมากเลยนะฮะ NOP Plus นะครับตอนนี้เนี่ยเราใช้งานมาทั้งหมดเนี่ยของรถคันนี้เนี่ย 3,604 กิโลเมตรแล้วนะฮะซึ่งรวมเวลาที่ใช้ NOP Plus ทั้งหมดไป 39 ชั่วโมงนะครับการช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยทั้งหมด 4,513 กิโลเมตรนะครับใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยแค่ 6 กิโลเมตรเองนะฮะ Nomi Pilot 903 กิโลเมตรนะฮะส่วน NOP Plus ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดเนี่ย 3,604 กิโลเมตรเลยนะฉะนั้นส่วนใหญ่คนก็จะใช้งานระบบนี้กันค่อนข้างเยอะนะแล้วมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันเพราะว่า NIO ก็จะได้ข้อมูล Data ของการขับขี่เข้าไปด้วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น Win-Win Situation นั่นเองนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางจากหนานจิงไปที่เซี่ยงไฮ้นะฮะโดยจะใช้ระยะทางทั้งหมดเนี่ย345 กิโลเมตรโดยประมาณนะฮะตอนนี้แบตเตอรี่เราก็เหลือประมาณ 42% นะครับเราจะต้องแวะสลับแบตเตอรี่ก่อนนะฮะซึ่งสถานีสลับแบตก็อยู่ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะฮะก่อนที่จะวิ่งขึ้นทางด่วนนะครับเราก็จะใช้เวลาประมาณ19 นาทีถึงสถานีสลับแบตนะ10 กิโลเมตรแล้วเราก็จะวิ่งขึ้นทางด่วนนะฮะไปลุยกันต่อเลยถึงคิวของเราแล้ว点过号，请在3分钟内到达换电站，开始换电流程。都不带个，没有地方放。นะฮะต้องใช้เวลา3 นาทีไปถึง power swap station นะฮะไม่งั้นเขาก็จะให้คิวเราล้นไปให้คนอื่นนะครับเรากำลังจะไปจ่ายทางด่วนนะครับน่าจะเป็นทางด่วนท้ายๆแล้วนะ121 หยวนนะจากหนานจิงวิ่งมาเกือบถึงเซี่ยงไฮ้นะครับ我也爸爸，哎，我也爸爸，我也爸爸。Okay, have a safe trip, girls. ถ้าเรามาดูอัตราการใช้พลังงานนะครับช่วงที่เราวิ่งจากหนานจิงไปที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยไปในเส้นทางที่เป็นทางลงนะฮะดังนั้นอัตราการใช้พลังงานนะครับที่100 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19.9 กิโลวัตต์อาวร์ต่อ100 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งก็ประหยัดพลังงานเมื่อเทียบกับตอนที่เราวิ่งผ่านมณฑลชางตุงมานะฮะเพราะว่าชางตุงเนี่ยจะเป็นเนินเขานะฮะอัตราการใช้พลังงานเนี่ยพุ่งขึ้นไปเกือบถึง30เลยนะครับและช่วงกลับไปยังปักกิ่งนะฮะผมก็ได้แวะเยี่ยมชม NIO House นะที่เซี่ยงไฮ้นะครับ NIO House เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่เจ้าของ NIO เนี่ยจะมาพักผ่อนนะครับจะมีคาเฟ่มีขนมแล้วก็มีสถานที่เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆสำหรับเจ้าของรถนะฮะหรือผู้ที่สนใจที่จะเป็นลูกค้าของ NIO เช่นกันนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆขายด้วยเหมือนกันนะครับอย่างที่เห็นนี้นะสรุปค่าใช้จ่ายแล้วกันนะครับเราเดินทางจากปักกิ่งไปที่หนานจิงเนี่ย 1,001 กิโลเมตรนะครับหนานจิงมาเซี่ยงไฮ้345 กิโลเมตรระยะทางรวมเนี่ยก็ 1,346 กิโลเมตรนะครับเราสลับแบตเตอรี่ไปทั้งหมดเนี่ย4 ครั้งนะฮะโดยที่รวมค่าใช้จ่ายเนี่ยผมแปะมาเป็นตารางนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้ดูง่ายๆนะฮะแต่ถ้าคิดเฉลี่ยไปแล้วเนี่ยตอน1 กิโลเมตรนะฮะจะอยู่ประมาณ1 บาท 11 สตางค์นะฮะเนื่องด้วยการสลับแบตเตอรี่นะฮะมันก็ไวพอๆกันกับการเติมน้ำมันนะตรงนี้ผมไม่ได้ติดกับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
แล้วสำหรับผู้ใช้ช่วงก่อนหน้าเนี่ยสามารถสลับแบตเตอรี่ได้ฟรีด้วยนะฮะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์ไปเลยนะแต่ว่าค่าทางด่วนเนี่ยก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะฮะค่าทางด่วนเนี่ยตกรวมเบ็ดเสร็จนะฮะจากปักกิ่งมาที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,942 บาท 36 สตางค์โดยประมาณนะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยทริปนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 4,434 บาท 45 สตางค์นะฮะซึ่งถ้าเทียบกับราคาตั๋วรถไฟความเร็วสูงของตั๋วผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,600 บาทนะฮะฉะนั้นการมาทั้งบ้านเลยเนี่ยขับรถมามันก็สนุกไปอีกแบบนะครับแถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับสำหรับทริปวิ่งกลับจากเซี่ยงไฮ้ไปที่ปักกิ่งนะครับผมก็ทำการไลฟ์สตรีมนะฮะซึ่งก็เป็นไลฟ์สตรีมที่ยาวที่สุดในช่อง TAY เลยนะฮะอยู่ที่ 9 ชั่วโมง 46 นาทีนะใครที่อยากจะไปลองชมนะฮะผมทำสแตมป์ไว้ในทุกจุดที่สลับแบตแล้วก็ไปลองชมกันได้เลยนะครับส่วน Neo ES 7 เองเนี่ยเราทำการพรีวิวตอนที่เขาเปิดตัวมาแล้วนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะชมการรีวิวภายนอกภายในยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับครับก็เสร็จสิ้นกันแล้วนะครับสำหรับ Neo ES 7 Review รถทริปแบบระยะทาง 1,000 กว่ากิโลเมตรนะฮะไปหนานจริงและเซี่ยงไฮ้โดยรวมประทับใจเลยทริปป้ายยานี่ก็คือได้ผลนะครับสรุปแล้วก็คือเราก็จอง Neo ES 6 ไปแล้วนะฮะใครที่ติดตามเพจก็น่าจะได้เห็นผมเริ่มช้อปปิ้งกันแล้วนะก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีของมาเรื่อยๆรถมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะอัปเดตกันในเพจด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะคลายข้อสงสัยนะครับสำหรับใครที่เคยสอบถามมาเรื่องของแบตเตอรี่สวอปว่ามันทำยังไงหลักการของมันเป็นยังไงและประสบการณ์การใช้งานจริงนี้เป็นยังไงนะครับแล้วถ้าเกิดพวกเราได้รับรถมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับในช่องแล้วก็ในเพจด้วยนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแฟนๆ Neo นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับขอบคุณมากเลยครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ怎么了？睡着了。是吗 ？How was the trip？ 啊，对，可以了啊。我是想下一是吧？然后呢？